ต้องรีบจ่ายให้ช่องนี้เถอะช่องนี้มันจะได้เอาเงินแมคโดนัลด์มันจืดเนาะยังไม่ต้องโวยแล้วป้าจ๊ะก็เลยหรือว่ามันกำลังบังแดดดีหน่อยแล้วมันแดดเลยมันจะเป็นอบไอลูกคุณไม่ใส่แอร์ใส่ไม่ใช่แบบบ้านขอพริกผงเดี๋ยวป้าไปซื้อพริกผงที่มันละเอียดมาดีกว่าเคยเห็นพริกที่โรยพิซซ่าไหมเคยที่มันไม่เผ็ดมากอ่ะใช่แล้วพี่นั้นมันมียี่ห้อมันเหรอมีแบรนด์มันเหรอนี่กับป้าเนี่ยแบบซี่นู่นอันนู้นอ่ะกันKFC กับป้าจ๊ะเอาไปยืนเช็ดแตดหมาแล้วมันเบะเดี๋ยวปิ้วหั่นก่อนเหรอแพ็กเกจอยู่นี่มีสามนอนแม่หลายออกมารู้กับป้าจ๊ะแพ็กเกจก็มันจะมีสั่งเลยอ่ะชื่อรสอย่างนี้เหรอใหญ่เลยปะหั่น4ดีกว่าป้าเอาอย่างละ3เท่านั้นเนาะเพราะไอ้2กล่องนั้นมันจะอันละ4ชิ้น3พออย่าเยอะมากเกินมันอันนั้นไม่ได้เสร็จเหลือก็มาแต่งหน้าเก่งเลยก็เกรดนี่เอามาสัก3มันพอแล้วจ้ะ3 อันเท่ากันเลย3 อันเลยแต่ข้าวอ่ะมันก็คือทำอร่อยสุดถ้าอยู่ที่ว่าเขาเน้นคอนเซ็ปต์อะไรนะใช่น้ำจิ้มเจ่ามันโคตรอร่อยก็จริงใช่ไหมใช่เนาะข้าวหอมแล้วก็ข้าวมันไก่ก็ทำอร่อยแม็กกระโดดนั่นดูเดี๋ยวสีสันนี่อยู่บนหน้าเคซีได้บังหน้ามึงอ่ะเราต้องรีบจ่ายให้ช่องนี้เถอะช่องนี้มันจะได้เอาเงินมาทำยังไงเราถึงจะสมัครเป็นชาแนลช่องไหนได้วะไม่เข้าใจเปิดง่ายมากเลยป้าจะให้จิโน่ทำเนี่ยจิโน่สอนเลยถ้าจิโน่ทำเนี่ยจะเปิดชาแนลยังไงเปิดได้ชาแนลเราต้องไปสมัครหรอได้จ้ะเสียตังค์ป่ะวะเสียฟรีจ้ะอันดับแรกพอนี่ปุ๊บเดี๋ยวให้บอสกับแชมป์นี่แหละช่วยกันกดให้หลานก่อนได้เลยได้ป่ะวะได้ต้บมเราจะใช้อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ไหมซอสตีลงไปในไข่แล้วก็เอาพวกนี้ลงหรือไม่ต้องซอสโรยหน้าเหมือนเดิมใช้โรยหน้าใช่ไหมใช่ครับถ้าไม่โรยก็แค่ฉีกมันก็ได้ป่ะฉีกแล้วก็ตั้งคู่กับโปรดักต์เราอะเนาะเพราะว่ามันเป็นห่อมันเป็นกล่องแล้วเรามันเป็นซอสไอ้นั่นบาร์บีคิวอันนั้นต้องวางKFC แม่ที่การพูด KFC เบเกอร์ครีมสีขาวเลยอันนี้แป้งจะเยอะดูแลแม่ต้องกินไข่คู่ได้ไม่ตายหรอกนะขลุ่นเขาทำผักก็ยังไม่ตายรู้กลัวมันร่วงเลยไม่ต้องกลัวมันจืดเนาะตลาดซื้อมาให้โน่ถุงนึง120
มัสมั่นไข่เจียวเบระวังรถเกี๊ยวหวานมัสมั่นชีอะไรประมาณเนี้ยต้มข่าไก่ นี่แหละที่หนูคิดไว้ 4 วันที่ไหนเราให้ไปแล้วจะ4 วันจากตรงไหนถูกต้องแล้วก็ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เป็นเลย ไม่มีเบอังคารพุธมันไม่ได้มาลงให้เรา2 วัน เราจ่ายกันเสาร์อาทิตย์เหลือวันหลายวันอ่ะเราต้องมี2 วัน ก็2 วันที่เราไม่ได้จ่ายมันป้าจะลงผมอย่างผมอารามุก อาละหมาดอะไรครับ อะไรสักอย่างของป้า เหรอผมไม่ดีแล้วเนี่ยนะก็เป็นอโรมาแต่รสที่บ้านเรา เ